น้องเกรซกับน้องเบลนะครับน้องเกรซกับน้องเบลนะครับที่อยู่ที่ร้านนะครับคุณแม่กลับบ้านแล้วน้องเกรซนะครับน้องเกรซกับน้องเบลนะครับที่อยู่ที่ร้านนะครับคุณแม่กลับบ้านแล้วดูจับอาด้วยนะดูจับอา